จ้ะทุกคนแล้วแล้วเลยแล้ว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 เข้าแล้วเลยเข้าแล้วแน่สวัสดีจ้าสวัสดีเดี๋ยวยายไปรับน้องปูนก่อนนะคะทุกคนอ่ะสวัสดีค่ะเราพูดใหม่สิสวัสดีค่ะซึ่งว่าเราอยู่ในรถนะซึ่งว่าที่เราเอารถนี้มาเพราะฝนตกเราเพิ่งเลิกเรียนมานี่คุณผู้ชมดูนี่ค่ะอันนี้คือโรงเรียนของเรานะซึ่งมีคนหลายอย่างคือเพลงปีนแล้วก็ชวนนิชาแล้วก็โปรดอย่างนี้ค่ะซึ่งว่าเราใกล้จะปิดเทอมแล้วค่ะซึ่งว่าวันจันทร์จะปิดเทอมเพราะวันจันทร์ต้องเป็นสอบสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าคุณผู้ชมยายเฟื่องพากินมาแล้วจ้าวันนี้ยายไปรับน้องปูนมาแล้วยายหิวข้าวยายเอาแว่นให้แม่ดิเนาะแม่มองไม่เห็นนี่แว่นนี่เนี่ยยายหิวข้าวเนื้อแว่นนะตรงโต๊ะน่ะน้องปูนดูมือยายหิวข้าวสุดๆเดี๋ยวแม่กินข้าวก่อนนะถอดเสื้อได้ปะล่ะก็ไก่หนูไงหนูถอดเสื้อได้ปะล่ะถอดเสื้อเอาแมสออกที่ลูกน้องปูนไม่ช่วยเหลือตัวเองเลยแจ่วบองพริกเกลือปลาร้าคนภาคกลางเรียกพริกเกลือปลาร้าอร่อยถอดกระดุมออกสิ
าแม่มาหาแม่หาแล้วคุณแม่หนูเองเนี่ยวันนี้สวดมนต์เหนื่อยมากเลยคุณแม่ยุงก็กัดยุงก็กัดทุกวันเนี่ยเปิดพัดลมปิดประตูอ่ะให้เปิดพัดลมแล้วเปิดแอร์หัวหมอเด็กสมัยนี้กลับจากโรงเรียนต้องเข้าห้องแอร์เปิดแอร์ กลุ่มดองเอาไว้ตำน้ำพริกกะปิไส้กรอก
ดไลค์กดแชร์กดSubscribeให้ยายเฟื่องพากินด้วยนะคะคุณผู้ชมขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามยายนะคะวันนี้ยายจบคลิปแค่นี้จ้าบ๊ายบาย